การมีสนามหญ้าสีเขียวที่ดูสมบูรณ์แบบตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาตัดหญ้าไม่ต้องคอยรดน้ำหรือใส่ปุ๋ยนี่แหละครับคือเสน่ห์ของหญ้าเทียมที่ทำให้หลายๆคนเลือกใช้แต่มันก็มีคำถามสำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับเอาละครับเรามาว่ากันถึงเรื่องนี้เลยความเชื่อที่ว่าพอปลูกหญ้าเทียมไปแล้วก็คือจบไม่ต้องดูแลอะไรอีกเลยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุดเลยครับและอาจจะทำให้การลงทุนของเราเสียหายก่อนเวลาอันควรด้วยเพราะความจริงก็คือการดูแลเพียงเล็กน้อยแต่ทำอย่างฉลาดและสม่ำเสมอนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยปกป้องเงินลงทุนของเราและทำให้สนามหญ้าสวยๆพร้อมใช้งานไว้ได้อีกนานหลายปีเลยครับ5หัวข้อสำคัญที่จะเปลี่ยนมือใหม่ให้กลายเป็นมือโปรในการดูแลหญ้าเทียมตั้งแต่เรื่องพื้นฐานง่ายๆไปจนถึงเคล็ดลับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับซึ่งถือเป็นหัวใจของการดูแลทั้งหมดเลยนะเป็นกิจวัตรง่ายๆที่อยากให้จำแค่3คำนี้ไว้พอครับกวาดล้างและแปรงกิจวัตรพื้นฐานของเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่ทำเป็นรายสัปดาห์ก็คือการกวาดหรือถ้าใครมีเครื่องเป่าลมก็ใช้เป่าพวกใบไม้เศษขยะต่างๆออกไปก่อนแล้วค่อยตามด้วยการล้างด้วยน้ำเบาๆเพื่อกำจัดฝุ่นละอองส่วนที่ต้องทำทุกๆเดือนก็คือการแปรงเพื่อให้หญ้ากลับมาตั้งฟูเหมือนเดิมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคกันต่อเลยครับและนี่แหละครับคือเทคนิคการแปรงที่ว่าเรียกว่า cross brushingหลักการก็ง่ายๆเลยครับคือการใช้แปรงที่เป็นขนพลาสติกหรือไนลอนแปรงย้อนสอนหรือว่าแปรงสวนทางกับแนวเส้นใยหญ้าเพื่อเป็นการยกใบหญ้าที่มันล้มจากการถูกเหยียบย่ำให้กลับมาตั้งฟูสวยงามเหมือนเดิมโดยเฉพาะตรงไหนที่คนเดินบ่อยๆเนี่ยทำเลยครับได้ผลดีมากและนี่คือจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับขอย้ำเลยว่าห้ามใช้แปรงที่มีขนเป็นโลหะหรือแปรงลวดเด็ดขาดเลยนะครับเพราะมันจะไปขูดไปทำลายพื้นผิวแล้วก็สร้างความเสียหายแบบถาวรให้กับสนามหญ้าของเราได้เลยโอเคครับเรามาดูกันต่อว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันขึ้นมาเนี่ยจะรับมือกับมันยังไงไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหกหรือคราบสกปรกต่างๆหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุดครับคราบส่วนใหญ่เนี่ยแค่ล้างด้วยน้ำเปล่าก็ออกแล้วแต่ถ้าเป็นคราบที่มันเริ่มฝังแน่นขึ้นมาหน่อยอาจจะต้องใช้สบู่อ่อนๆหรือน้ำผสมน้ำส้มสายชูในอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งเข้ามาช่วยครับสำหรับปัญหาคลาสสิกอย่างหมากฝรั่งติดพื้นเนี่ยมีเคล็ดลับง่ายๆเลยครับแค่เอาน้ำแข็งมาประคบให้มันแข็งโป๊กจากนั้นก็ค่อยๆขูดออกด้วยอุปกรณ์ที่ไม่มีคมอย่างมีดพลาสติกเท่านี้ก็เรียบร้อยครับส่วนคราบที่ยากขึ้นมาอีกระดับอย่างคราบน้ำมันสามารถใช้ Mineral Spirit เช็ดทำความสะอาดเฉพาะจุดได้นะครับแต่อย่าลืมล้างน้ำตามให้สะอาดหมดจดด้วยล่ะเรามาดูกันต่อใน2สถานการณ์ที่เจ้าของหญ้าเทียมต้องเจอแน่ๆครับมันก็คือการเลี้ยงสัตว์และการดูแลสนามหลังฝนตกหรือน้ำท่วมสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับควรจะล้างจุดที่น้องๆเขาขับถ่ายเป็นประจำด้วยน้ำเปล่าหรือถ้าเริ่มมีกลิ่นก็อาจจะใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำช่วยควบคุมกลิ่นได้ส่วนหลังฝนตกเนี่ยแค่กวาดใบไม้เปียกออกแล้วก็ดูแลอย่าให้มีน้ำขังก็พอแต่ถ้าเกิดเจอน้ำท่วมขึ้นมาสิ่งสำคัญเลยคือต้องล้างโคลนออกให้หมดจดฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาที่ไม่รุนแรงแล้วก็ต้องตรวจสอบระดับของอินฟิลหรือพวกเม็ดยางรองพื้นด้วยนะครับเอาละครับส่วนนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ห้ามทำเด็ดขาดเพื่อปกป้องสนามหญ้าเทียมของเราให้สวยงามไปนานๆข้อแรกเลยก็คือความร้อนครับถึงแม้ว่าหญ้าเทียมส่วนใหญ่จะไม่ลามไฟแต่ความร้อนสูงจากเตาบาร์บีคิวหรือแม้กระทั่งก้นบุหรี่เนี่ยก็สามารถทำให้เส้นใยพลาสติกละลายและเสียหายอย่างถาวรได้เลยต่อมาก็คือสารเคมีรุนแรงต่างๆครับสารพวกนี้สามารถทำให้สีของยาซีดจางทำให้เส้นใยอ่อนแอลงหรือบางทีก็คือละลายเนื้อพลาสติกไปเลยก็ได้นอกจากนี้ยังมีภัยเงียบอีก2อย่างที่ต้องระวังครับอย่างแรกคือขาโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นโลหะแหลมคมซึ่งควรจะหาจุกยางมาสวมไว้ด้วยและอีกอย่างก็คือแสงสะท้อนจากกระจกครับที่บางครั้งสามารถรวมแสงจนเกิดเป็นจุดความร้อนสูงแล้วก็เผาไหม้พื้นหญ้าของเราได้มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีดูแลกันไปทั้งหมดแล้วจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับและนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมการดูแลเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันถึงคุ้มค่ามีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากๆเลยครับเขาบอกว่าการดูแลหญ้าเทียมก็เหมือนการแปรงฟันนั่นแหละครับคือเราไม่จำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่อย่างการไปรักษารากฟันทุกวันแต่การแปรงฟันซึ่งเป็นนิสัยเล็กๆที่เราทำเป็นประจำนี่แหละที่ช่วยป้องกันปัญหาใหญ่ในอนาคตได้หญ้าเทียมก็เหมือนกันเลย
เพราะท้ายที่สุดแล้วการดูแลเล็กๆน้อยๆอย่างการกวาดล้างแปรงเป็นประจำคือสิ่งที่จะทำให้เรามีพื้นที่สีเขียวที่สวยงามพร้อมสำหรับทุกกิจการของครอบครัวและเพื่อนฝูงไปอีกนานหลายปีเลยครับ